สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดกันในวิชาการบัญชีขั้นต้น EP 5นะครับเรื่องการบันทึกรายการปรับปรุงบัญชีแล้วก็การทำงบทดลองหลังปรับปรุงเนาะก็จาก EP ที่แล้วเนี่ยที่เราได้พูดกันไปแล้วเนาะในวงจรการบัญชีเนี่ยว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างตั้งแต่บันทึกรายการใช่ไหมครับผ่านไปบัญชีแยกประเภททั่วไปและทำงบทดลองก่อนปรับปรุงซึ่งประเด็นสำคัญเนี่ยก็ตั้งแต่เรื่องอะไรครับเรื่องรายการค้าใช่ไหมครับว่าคืออะไรสมการบัญชีนำพามาสู่หลักการบัญชีคู่เดบิตเครดิตอะไรเพิ่มอะไรลดเดบิตเครดิตฝั่งไหนใช่ไหมครับซึ่งเราก็เนี่ยได้ทำโจทย์กันไปแล้วเนาะพาทำด้วยกันเนี่ยใช่ไหมครับบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตแบบนี้แล้วพี่ก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าถ้าเราบันทึกแบบที่ไม่ได้ใช้เลขที่บัญชีเนี่ยบางครั้งจะทำให้เราทำไมครับสับสนได้เนาะเวลาแยกประเภทว่าเฮ้ยอันนี้ฉันบันทึกหรือยังนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้เนาะแล้วก็ทำงบทดลองก่อนปรับปรุงไปเรียบร้อยซึ่งก็เป็นงบที่ทำไมครับทดลองก่อนว่าเราทำมาเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะใช่ไหมครับเดบิตเครดิตเท่ากันหรือไม่ใช่ไหมครับทีเนี้ยในวันนี้เราจะมาพูดกันต่อนะครับในเรื่องของการปรับปรุงบัญชีซึ่งต้องเท้าความก่อนเนาะว่าสังเกตไหมครับที่เราบันทึกรายการบัญชีมาเนี่ยมันจะมีบางรายการอย่างเช่นจริงๆแล้วพวกเราได้พูดกันไปแล้วแต่พวกเราพูดกันอย่างไม่รู้ตัวนะครับอย่างบางรายการเนี่ยที่ว่าเราให้อันนี้นะครับเราให้บริการแล้วสมมุติเนี่ยแต่ลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินเรามีลูกหนี้การค้าอยู่สังเกตไหมครับว่าถึงแม้เงินสดเราจะไม่ได้รับมาแต่เรารับรู้เป็นรายได้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ครับเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้ไม่ใช่หนึ่งในเรื่องเป็นเรื่องหลักของวันนี้เลยนะครับกระบวนการหลักการทำบัญชีเนี่ยนะครับเวลาทำบัญชีเนาะเราจะต้องยึดตามหลักเขาเรียกว่าเกณฑ์คงค้างนะครับเกณฑ์คงค้างในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า accrual basis ความหมายคืออะไรความหมายคือหลักเกณฑ์เนี่ยครับเราจะรับรู้บันทึกรายได้และค่าใช้จ่ายตามที่เกิดขึ้นจริงโดยไม่สนว่าเงินสดเราจะได้รับมาหรือว่าจ่ายไปหรือเปล่านะครับอย่างเช่นอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยให้บริการแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินหรือว่าซื้อสินค้ามาแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินพวกนี้ครับถึงแม้เงินสดไม่เข้าไม่ออกก็จริงแต่เราจะบันทึกเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้งบการเงินของเราเนี่ยมันแสดงเขาเรียกว่าอะไรครับตัวเลขที่แท้จริงออกมาเนาะถูกไหมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เงินมาก็จริงแต่มันถือว่าเราเกิดรายได้แล้วอะไรเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราไม่บันทึกตามเนี่ยมันจะกลายเป็นเกณฑ์เงินสดเกณฑ์เงินสดก็ตรงชื่อเลยครับก็คือเราจะบันทึกบัญชีเนี่ยก็ต่อเมื่อมีเงินสดไหลเข้าไหลออกถูกไหมซึ่งเกณฑ์เงินสดเนี่ยครับอันเนี้ยเราจะใช้นะครับเฉพาะงบกระแสเงินสดเท่านั้นถ้าเป็นงบอื่นเนี่ยเราก็จะต้องใช้ตามเกณฑ์อะไรครับคงค้างเนาะ ทีนี้จริงๆแล้วอย่างลูกหนี้เจ้าหนี้เนี่ยครับจริงๆก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเกณฑ์คงค้างเหมือนกันถูกไหมครับเพราะว่าเรายังไม่ได้รับเงินมาแต่เราต้องบันทึกเรียบร้อยแล้วบันทึกเป็นอะไรครับบันทึกเป็นรับรู้รายได้แล้วถูกไหมมีลูกหนี้มีรายได้หรือว่าอะไรครับซื้อมีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยนะครับมีเจ้าหนี้ทีเนี้ยวันนี้เราจะมาพูดต่อว่ารายการหลักๆที่อยู่ในเกณฑ์คงค้างเนี่ยครับมีอะไรบ้างเนาะอันแรกเลยครับค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าคุณไม่เอ่ยชื่อนี้กลับไป EP 2นะครับอันเนี้ยถือเป็นหมวดสินทรัพย์ถูกไหมครับพี่เคยเล่าแล้วก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปก่อนล่วงหน้านะครับแต่เรายังไม่ได้รับบริการจากเขาเช่นอะไรบ้างเช่นค่าเช่าอย่างนี้ครับสมมติเราบอกว่าเฮ้ยสมมุติเนาะสมมุติว่าอันนี้เป็นโจทย์ข้อเดียวกันกับ EP ที่แล้วนะ EP 4นะครับโจทย์เนี่ยถ้าเกิดนี่นะโจทย์เดิมคืออย่างนี้นี่โจทย์เดิมนะครับสังเกตไหมพี่ใช้คำว่าบางส่วนเพราะว่าจริงๆแล้วมันยังมีรายการอื่นอีกซึ่งรายการอื่นเนี่ยพี่จะมาพูดใน EP นี้นี่แหละแล้วก็ EP หน้านะครับ สมมุติพี่บอกว่าวันที่1 มกราคมนะเอาแบบง่ายๆ1 มกราจ่ายค่าเช่าเนาะค่าเช่าล่วงหน้าเท่าไหร่ดี
มมติว่าพี่จ่ายไป 20,000 นะครับแล้วพี่บอกว่าเรื่องจากว่าเราเป็นผู้เช่าถูกไหมเราสามารถที่จะเช่าได้1 ปีก็คือตั้งแต่1 มกราคมจนถึง31 ธันวาคมถูกไหมครับทีนี้วันที่1 มกราคมค่าเช่าเราจ่ายไปแล้วถูกไหมครับซึ่งการที่ค่าเช่าจ่ายไปแล้วเนี่ยเรามีประโยชน์ได้1 ปีถูกไหมทีนี้ค่าใช้จ่ายล่วงหน้าครับก็ถือเป็นสินทรัพย์ถูกต้องไหมเมื่อเราจ่ายไปเนี่ยแปลว่าเราจ่ายเงินออกไปแล้วถูกไหมอันดับแรกเลยเราต้องนึกคู่บัญชีก่อนว่าเดบิตเครดิตอะไรถ้าเงินออกไปเนี่ยครับมันคือสินทรัพย์ลดลงถูกไหมแปลว่าด้านเครดิตเนี่ยโอเคเนี่ยเงินสดใช่ไหมครับ20,000แล้วด้านเดบิตเนี่ยก็คืออะไรครับก็คือตัวค่าใช้จ่ายล่วงหน้านั่นเองก็คือ prepaid นะครับอันเนี้ย20,000ถูกไหมครับให้น้องมองแบบนี้ครับให้น้องมองเสมือนว่าไอตัว prepaid เนี่ยครับเป็นอะไรครับเป็นสินทรัพย์นะที่มีอายุใช้ประโยชน์ได้1 ปีอารมณ์ประมาณนั้นคล้ายๆกันนะครับตัวนี้คือสินทรัพย์ตัวหนึ่งทีนี้ครับจากข้อนี้สมมติพี่ต้องการจะรู้ว่าวันสิ้นงวดบัญชีของเราคือวันที่31 มีนาคมทุกวันสิ้นงวดครับเราต้องมาปรับปรุงบัญชีถูกไหมให้มูลค่ามันเป็นตามที่มันสมควรจะเป็นตอนนี้ถามหน่อยว่าผ่านมา3 เดือนแล้วครับตัว prepaid ของเราเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ได้1 ปีใช่ไหมครับผ่านมา3 เดือน1 ปีคือ12 เดือนถูกไหม3 จาก 12 เดือนก็คือ1 ใน 4แปลว่าตอนเนี้ยจริงๆแล้ว prepaid ของเราประโยชน์เนี่ยมันลดลงไปแล้ว1 ใน 4ถูกไหมครับนั่นก็แปลว่า prepaid เราต้องลดมันลงไหมเอ่ยลดมันลงถูกไหมเพราะว่ามันจะไม่เต็มปีแล้วมันจะไม่เต็มแล้ว20,000แล้วอันนี้เราควรต้องเครดิตตัว prepaid ออกนะครับคือ prepaid ลดลงนั่นแหละถูกไหมเพราะเราใช้มาแล้วกี่เดือนครับ3 เดือนจาก12 เดือนใช่ไหมครับแล้วเท่าไหร่ดีล่ะก็ง่ายๆครับ20,000เนี่ยมันใช้ได้12 เดือนถูกไหมผ่านมา3 เดือนเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วครับก็คือ3/12ใช่ไหมครับคูณ20,000ซึ่งก็คือ5,000นั่นเองใช่ไหมทีเนี้ยด้านเดบิตเราเดบิตอะไรดีเนื่องจากว่าตรงเนี้ยครับมันหมดประโยชน์แล้วยังจำได้ไหมเอ่ยว่ามันจะมีหมวดหนึ่งคล้ายๆสินทรัพย์ที่มันฟังดูเหมือนบางทีเหมือนคล้ายๆกันแต่จริงไม่ใช่เวลาเราเดบิตนะครับเดบิตเนี่ยใช้กรณีที่สินทรัพย์เพิ่มขึ้นเลขตัวหนึ่งอะไรเพิ่มขึ้นครับ TikTok ค่าใช้จ่ายถูกไหมครับเราจะเดบิตค่าใช้จ่ายเมื่อค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอันเนี้ยก็เหมือนกันคือตรงเนี้ยครับเราจะรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายเนาะถามว่าเพราะอะไรนะครับก็เพราะว่าตรงนี้ครับคือเป็นสินทรัพย์ที่มันหมดประโยชน์แล้วถูกไหมครับซึ่งค่าใช้จ่ายก็คืออะไรครับพี่เคยบอกแล้วมันต่างจากสินทรัพย์ตรงที่ว่าอะไรครับมันจะไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกแล้วถูกไหมเราก็เลยตรงนี้รับรู้เป็นค่าใช้จ่ายซึ่งถามว่ามันสอดคล้องกับนิยามค่าใช้จ่ายไหมคำตอบคือใช่ใช่ไหมครับเพราะว่านิยามค่าใช้จ่ายคืออะไรเอ่ยก็คือการลดลงของสินทรัพย์ถูกไหมหรือการเพิ่มขึ้นของหนี้สินอันเป็นผลทำให้ส่วนเจ้าของเพิ่มขึ้นลดลงขออภัยนะครับนิยามค่าใช้จ่ายนะทบทวนช้าๆการลดลงของสินทรัพย์หรือการเพิ่มขึ้นของหนี้สินอันทำให้ส่วนเจ้าของเนี่ยลดลงซึ่งมันก็สอดคล้องกับนิยามถูกไหมครับอันนี้ก็ตรงตามนิยามและมันก็เป็นคอนเซปต์ที่เข้าใจได้เนาะถูกไหมก็คือสินทรัพย์ตรงเนี้ยมันหมดประโยชน์แล้วใช่ไหมครับเราก็เลยเปลี่ยนเป็นค่าใช้จ่ายแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือหลักการคร่าวๆครับแบบปรุงบัญชีเนาะอันนี้เราสมมุติว่าทำไมครับสมมุติว่ามันเป็นแบบเส้นตรงถูกไหมคือแปลว่าแต่ละเดือนเนี่ยมันจะเท่ากันใช่ไหมครับแต่ถามว่ามันไม่เป็นเส้นตรงได้หรือเปล่าก็คือได้เช่นกันนะครับเช่นอาจจะบอกว่าเดือนนี้ 2,000 เดือนนี้ 1,000เงี้ยครับก็ทำได้เหมือนกันเนาะคือนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆว่ามันเป็นเส้นตรงเดินแบบนี้แต่ถ้าไม่ใช่เส้นตรงเนี่ยเราก็แค่ดูตามเงื่อนไขโจทย์หรือเงื่อนไขสถานการณ์จริงว่าค่าประโยชน์ที่เราใช้ได้ครับมันเหลือเท่าไหร่ทั้งหมดใช่ไหมครับแค่นั้นเองเนาะทีเนี้ยเวลาเราผ่านไปบัญชีแยกประเภทใช่ไหมครับค่าเข้าจ่ายล่วงหน้าเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในอะไรครับเป็นหนึ่งในบัญชีสินทรัพย์ใช่ไหมก็ต้องมีแยกประเภทอยู่แล้วสินทรัพย์เนี่ยธรรมชาติเขาควรจะอยู่ด้านไหนครับควรจะอยู่ด้านเดบิตใช่ไหมครับ
มมติว่าตอนแรกเนี่ยเราไม่มีพรีเพดเลยเนาะไม่มีพรีเพดก็คืออะไรครับยกมาเนี่ยเป็น0ถูกไหมเรามีพรีเพดเพิ่มขึ้น 20,000 ในวันที่1 มกราคมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่ไปด้านเดบิตนี่ใส่เป็น 20,000 แต่พรีเพดเนี่ยพอปรับปรุงบัญชีหน้าสิ้นงวดปุ๊บทำไมครับมันต้องลดลง 5,000 ใช่ไหมคือเครดิตนั่นก็แปลว่าตอนเนี้ยด้านเดบิตของเรามันเท่าไหร่ครับด้านเดบิตมัน 20,000 แต่ด้านเครดิตมันแค่ 5,000 เองซึ่งมันจะต้องเท่ากันถูกไหมครับเพราะงั้นแปลว่ายอดผลต่างตรงเนี้ยผลต่างคือเท่าไหร่ครับก็คือ 15,000 ใช่ไหมครับผลต่างตรงนี้นั่นก็หมายถึงว่าอะไรครับแปลว่าณวันสิ้นงวดน่ะยอดคงเหลือของค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเนี่ยหรือว่าพรีเพย์เนี่ยมันก็คือต้องเป็น 15,000 ถูกไหมครับอันเนี้ยหรือเรามองง่ายๆแบบนี้ก็ได้มองง่ายแค่ว่าตรงนี้ถูกไหมครับเดบิต 20,000 ถูกไหมครับพอเครดิตพอไป 5,000 ปุ๊บมันก็ต้องเหลือ 15,000 แค่นั้นเองครับทีนี้ตัวต่อมาครับรายได้ครั้งรับก็คือ accrued revenue ตรงเนี้ยก็คือเป็นการที่เราให้บริการเข้าไปแล้วแต่เรายังไม่ได้รับเงินมาซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวพี่ครับแล้วอย่างนี้มันก็คล้ายๆกับลูกหนี้การค้าหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วความหมายมันดูเหมือนจะคล้ายกันเนาะแต่จริงแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะต่างวัตถุประสงค์การใช้กันนะครับถ้าเป็นลูกหนี้การค้าเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับเราจะไว้สำหรับการที่เราให้บริการหรือสินค้าเข้าไปแล้วเขายังไม่จ่ายเงินโดยที่ตรงนั้นน่ะลูกหนี้การค้าเนี่ยจะถือเป็นรายได้หลักของกิจการขณะที่รายได้ครั้งรับเนี่ยครับมักจะไม่ใช่รายได้หลักของกิจการเช่นจำพวกดอกเบี้ยครั้งรับปันผลครั้งรับเหล่านี้นะครับก็จะเป็นหรือว่าค่าเช่าครั้งรับก็ได้คือพูดง่ายว่าตัวที่มันไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่เมนโอเปอเรชั่นหลักของกิจการนะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยก็ให้เข้าใจความหมายความต่างนะว่าความหมายคล้ายกันแต่ว่าวัตถุประสงค์เนี่ยใช้คนละอย่างกันโอเคนะครับสมมุติว่าวันที่1 มกราเหมือนเดิมเลยง่ายๆนะครับเราให้บริการเขาเป็นแบบไม่ใช่บริการหลักสมมุติแล้วตรงเนี้ยเขายังไม่ได้จ่ายค่าธรรมเนียมให้กับเรานะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเนาะสมมุติบอกว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยยังค้างรับอยู่เท่าไหร่ดี10,000นะครับซึ่งตรงเนี้ยรายได้ครั้งรับก็เป็นหมวดเดียวกับอะไรครับเป็นหมวดเดียวกับตัวค่าใช้จ่ายล่วงหน้าถูกไหมก็คือหมวดเดียวกับลูกหนี้การค้านั่นแหละหมายถึงว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รายได้จากเขาเรียกเก็บเงินจากเขาในอนาคตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอมันเกิดรายได้ขึ้นปุ๊บก็เหมือนเดิมเลยครับก็คือเดบิตอะไรเอ่ยเดบิตตัวค้างรับใช่ไหมครับแล้วก็เครดิตรายได้ตรงนี้อย่างที่บอกแล้วมันก็คล้ายๆกับลูกหนี้ใช่ไหมมันก็เหมือนแค่เปลี่ยนจากลูกหนี้เป็นค้างรับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นหลักการคล้ายๆกันนะครับ10,000 ทีนี้สมมุติว่าณวันสิ้นงวดเนี่ย31 มีนาคมเนี่ยผ่านไป3 เดือนเขาก็ยังไม่มาจ่ายเงินถ้ายังไม่มาจ่ายเงินเกิดอะไรขึ้นครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรถูกไหมครับก็คือค้างรับ10,000นี้เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเรียกเขา10,000เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าโดยปกติแล้วพวกรายได้ค้างรับเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเส้นตรงเท่าไหร่อาจจะยกเว้นสมมุติที่บอกว่าเขามาจ่ายเงินเราแล้ว 2,000 ณวันที่31 มีนาคมซึ่งหลักการทำไงครับเวลาปรับปรุงบัญชีก็แค่ทำไมครับ เดบิตเงินสดถูกไหมเพราะว่าจ่ายเงินสดเราได้เงินสดมาแล้วก็เครดิตครั้งรับออกอยู่ที่ว่าเขาจ่ายเราแล้วเท่าไหร่อย่างยี่ออก2,000ใช่ไหมก็2,000เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นบัญชีแยกประเภทเนาะอ่ะก็เหมือนเดิมตัวครั้งรับเนี่ยเนื่องจากว่าข้อเนี้ยเราแบบง่ายๆก็คือสมมุติว่าไม่มียอดยกมายกมาเป็น0ตอนแรกเนี่ยเราเพิ่มขึ้น10,000นะครับก็เดบิตตรงนี้
ด้านซ้ายพอเราปรับปรุงบัญชีลดลง 2,000 แล้วก็ด้านขวาเครดิตแปลว่าตอนนี้ผลต่างคือเท่าไหร่ครับด้านเดบิตเนี่ย 10,000 แต่ด้านเครดิตมีแค่ 2,000 เพราะฉะนั้นผลต่างคือ 8,000 ใช่ไหมครับ 8,000 ก็แปลว่าหน้าวันสิ้นงวดเนี่ยเรามีรายได้ค้างรับอยู่ 8,000 บาทแค่นั้นเองเนาะ2ตัวเลยนะครับ2ตัวนี้จะเป็นฝั่งสินทรัพย์ทีนี้มาดูฝั่งหนี้สินบ้างรายได้รับล่วงหน้าเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นกรณีที่ทำไมครับเรารับเงินเข้ามาก่อนแต่เรายังไม่ได้ให้บริการเขาใช่ไหมครับอันเนี้ยหลักการก็เหมือนเดิมสมมติเราบอกว่าเราได้เงินมาถูกไหมครับสมมติได้บอกว่าได้เงินสดมา 30,000 แต่เรายังไม่ได้ให้บริการซึ่งตรงเนี้ยครับพอเรายังไม่ได้ให้บริการเนี่ยอันเนี้ยมันต้องไม่รับรู้เป็นรายได้เพราะว่ามันยังไม่ได้ให้บริการเขาถูกไหมครับพูดง่ายๆตรงเนี้ยเรามีภาระผูกพันที่ต้องให้บริการเขาในอนาคตมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมตัวรายได้รับล่วงหน้าครับมันเป็นหนี้สินเนาะก็เดบิตเงินสด 30,000 สมมติได้เงินสดมา 30,000 แล้วก็เครดิตตัวรับล่วงหน้า30,000ทีเนี้ยเหมือนเดิมครับตอนสิ้นงวดเนี่ยเราก็ต้องมาดูเนาะว่าเราให้บริการเขาหรือยังใช่ไหมครับสมมุติถ้าอย่างเป็นเรื่องของพวกค่าเช่ารับล่วงหน้าเงี้ยสมมุตินะครับโอเคพวกนี้มันมักจะเป็นเส้นตรงแบบง่ายๆเนาะสมมติว่า 30,000 เนี่ยเขาจ่ายสำหรับ1 ปีตอนนี้มันผ่านไป3 เดือนแล้วมันคือ1 ใน 4ถูกไหมครับก็แปลว่าตรงเนี้ยตัวรายรับล่วงหน้านะครับเราต้องล้างออกถูกไหมเพราะว่าภาระของเราเนี่ยมันหายไปแล้ว3 จาก 12 เดือนของ 30,000 ก็คือเท่าไหร่ครับ 7,500 ถูกไหมครับและตรงนี้แหละครับเราสามารถรับรู้เป็นรายได้ได้แล้วเพราะว่าเราถือว่าเราให้บริการเขาเรียบร้อยตรงเนี้ยก็ 7,500โอเคนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ล่วงหน้าเนี่ยเหมือนเดิมแยกประเภทเนื่องจากเขาเป็นหนี้สินเนาะธรรมชาติของเขาอยู่ฝั่งเครดิตสมมติพี่บอกว่ายกมาเหมือนเดิมว่าเป็น0พอ1 มกราคมมีเพิ่มขึ้น 30,000 บาทพอปรับปรุงบัญชีปุ๊บลดลง 7,500 ถูกไหมครับแสดงว่าตอนนี้ยอดของพี่ด้านเดบิตเนี่ยมันน้อยกว่าเครดิตใช่ไหมครับผลต่างก็อยู่ด้านอะไรเอ่ยผลต่างก็อยู่ด้านตรงนี้เนาะ 22,500 นั่นก็แปลว่ายอดคงเหลือณ30 มีนาคมของรายรับล่วงหน้าเนี่ยมันคือ 22,500 โอเคนะครับอันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เนาะคืออันนี้เป็นกรณีที่เป็นเส้นตรงแต่ถ้าไม่ใช่เส้นตรงเนี่ยก็คือดูตามเงื่อนไขของเหตุการณ์จริงหรือว่าจากโจทย์ได้เลยนะครับว่าเรามีการให้บริการเข้าไปหรือยังนะครับให้บริการเข้าไปเท่าไหร่แล้วถ้าสมมุติพี่บอกว่าผ่านมา3 เดือนเนี่ยฉันยังไม่ได้ให้บริการเขาเลยและล่วงหน้าก็ต้องเหมือนเดิมนะครับก็คือ 30,000 เหมือนเดิมก็ไม่ต้องไปทำอะไรแต่ถ้าบอกว่าให้บริการไปหมดแล้วถ้าอย่างเงี้ยแล้วล่วงหน้าก็จะหมดไปเลย 30,000 ใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น 30,000 ตรงนี้ก็ 30,000 โอเคนะครับอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นหนี้สินเหมือนกันค่าใช้จ่ายค้างจ่าย accrued expense ตัวเนี้ยหลักการก็จะเหมือนตัวอะไรครับรายได้ค้างรับคล้ายๆกันแต่เป็นฝั่งตรงข้ามเนาะเหมือนเดิม1 มกราคมเอาง่ายๆเนาะสมมุติพี่บอกว่าพี่มีค่าน้ำค้างจ่ายนะครับจริงๆค่าอะไรก็ได้สมมติเป็นค่าน้ำค้างจ่ายก็ได้นะครับค่าน้ำค้างจ่ายกี่บาทดีจริงๆมันกี่บาทก็ได้ใช่ไหมครับ 40,000 บาทแล้วกันไม่เอาดีกว่าเอา 4,000 บาทพอณวันที่1 มกราคมพี่ต้องจ่ายเงินเขาแต่ยังไม่ได้จ่ายแต่ถามว่าณวันนั้นน่ะค่าใช้จ่ายมันเกิดขึ้นหรือยังครับเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ไหมครับแต่เราไม่จ่ายเนาะก็เลยเป็นค่าใช้จ่ายค้างจ่ายถ้าละเอียดก็ค่าน้ำค้างจ่ายสมมุติพี่บอกว่าพอผ่าน3 เดือนแล้ว31 มีนาคมณวันที่31 มีนาคมพี่จ่ายเขาแล้วจ่ายเขาหมดเลยนะครับทั้งเนี้ยค่าน้ำค้างจ่ายก็ต้องล้างทิ้งถูกไหมครับล้างทิ้งเท่าไหร่4,000เงินสดออกไปก็เครดิตอะไรเงินสดเพราะงั้นเนี่ยถ้าเป็นค่าใช้จ่ายค้างจ่ายสมมติที่บอกว่าเราจ่ายหมดแล้วเพราะงั้นเนี่ยพอมาสิ้นงวดปุ๊บมันก็ไม่เหลือแล้วถูกไหมครับเพราะว่าเนี่ย4,000มันล้างกันเองแล้วโชะหายไปถูกไหมครับมันจะกลายเป็นอะไรมันจะกลายเป็นแค่เรามีค่าน้ำ4,000แล้วก็เงินสดหายไป4,000โอเคนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นเรื่องของวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปอย่างข้อเนี้ยตอนแรกเราบอกว่าอะไรครับเราซื้อวัสดุสิ้นเปลืองมาเท่าไหร่นะดูที่วัสดุสิ้นเปลืองของเรามียอดด้านเดบิต60,000ใช่ไหมครับทีนี้ปรากฏว่าตอนสิ้นงวดเนี่ยเรามาตรวจนับดูมันเหลือไม่ถึง60,000ซึ่งมันก็ควรจะไม่ถึงอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะต้องมีการใช้ไปในระหว่างงวดนั้นนะครับสมมติที่บอกว่า31 มีนาคมเนี่ยเราตรวจนับแล้วนะเรามีวัสดุสิ้นเปลืองคงเหลือปลายงวดเนี่ยแค่30,000 บาทถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยครับแน่นอนเนาะมันมาก่อนแล้วเดบิตเครดิตเนื่องจากวัสดุสิ้นเปลืองเป็นสินทรัพย์ถูกไหมครับปลายงวดเหลือแค่30,000 บาทแต่ตอนเดบิตเนี่ยเมื่อกี้นี้ที่เราดูยอดคงเหลือก่อนปรับปรุงเนี่ยคือ60,000ถูกไหมครับแต่มานับดูจริงให้มันแค่30,000เองเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องเครดิตวัสดุสิ้นเปลืองออกถูกไหมครับเป็นรายการปรับปรุงเนาะก็คือมันจาก60,000เป็น30,000แปลว่าตรงนี้ต้องเครดิตออก30,000นั่นก็แปลว่าตรงวัสดุสิ้นเปลืองเนี่ยครับ30,000ตรงเนี้ยก็คือหมดประโยชน์การใช้งานแล้วถูกไหมครับก็ต้องรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายก็เลยกลายเป็นวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปถูกไหมครับ30,000ซึ่งสังเกตไหมตัววัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปนะครับหลักการก็จะคล้ายๆกับตัวอะไรค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเนาะจริงจะมองถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆเนาะค่าใช้จ่ายล่วงหน้ากับวัสดุสิ้นเปลืองเนี่ยก็คล้ายกันนั่นแหละใช่ไหมครับคือตอนจ่ายเงินไปถูกไหมครับก็มีสินทรัพย์มาแล้วพอส่วนนั้นหมดประโยชน์ปุ๊บเราก็ตัดสินทรัพย์ตัวนั้นทิ้งแล้วก็รับรู้เป็นอะไรเป็นค่าใช้จ่ายแค่นั้นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวจะเสนออีก2ตัวครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นรายการเขาเรียกว่าปรับมูลค่าสินทรัพย์ซึ่งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เรียนลึกๆเนี่ยอย่างที่พี่เคยบอกแล้วฝั่งสินทรัพย์เนี่ยเราจะได้เรียนอย่างละเอียดในขั้นกลาง1อันนี้เราเรียนเบื้องต้นก่อนตัวอย่างที่พี่ยกมามี2ตัวครับก็คือลูกหนี้การค้ากับตัวสินทรัพย์ถาวรลูกหนี้ก่อนเนาะปกติลูกหนี้ครับสมมุติว่าลูกหนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด100,000 บาทแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เก็บเงินเขาได้ทั้งหมดถูกไหมครับสมมติพี่บอกว่าลูกหนี้เราตอนนี้มีเท่าไหร่นะดูซิในงบทดลองก่อนปรับปรุงเท่าไหร่ลูกหนี้มี90,000สมมติพี่บอกว่าเออเราคาดการณ์ว่าใน90,000เนี่ยครับจะมี5,000 บาทที่เราเก็บเงินไม่ได้เนาะแปลว่าตอนสิ้นงวดครับเราต้องปรับปรุงบัญชีแล้วทีนี้ถามว่าจะปรับปรุงอย่างไรนะครับต้องเข้าใจเนเจอร์ก่อนว่าค่าเบิกการด้อยค่าลูกหนี้การค้าเนี่ยครับตรงเนี้ยเราจะเรียกเขาว่าเป็น contra account ก็คือเป็นบัญชีปรับยอดด้านตรงข้ามความหมายก็คือเขาเป็นบัญชีสินทรัพย์นั่นแหละครับแต่เป็นสินทรัพย์ที่ปรับลดยอดเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมชาติของเขาจะอยู่ด้านเครดิตก็คือลูกหนี้การค้าครับตัว90,000ตัวนี้ก็คือเป็นถ้าพูดเป็นภาษาบัญชีนะคือเหมือนเป็นราคาทุนคือราคาที่เราได้มาครับ90,000ถูกไหมครับเวลาแสดงมูลค่า
ทางบัญชีจริงๆเนี่ยที่เราเรียกว่า book value เนี่ยนะครับถ้าเป็นลูกหนี้เนาะเราจะเอาตัวทุนนะครับก็คือการที่ได้ลูกหนี้มาแล้วก็ลบด้วยค่าเผื่อกันด้อยค่าก็คือ cost แล้วก็ลบ allowance นะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราสังเกตเนาะในงบการเงินเนี่ยเขาก็เลยมักจะนิยมเขียนว่าลูกหนี้แล้วก็วงเล็บไปว่าสุทธิใช่ไหมครับคือสุทธิด้วยค่าเผื่อกันด้อยค่าแล้วนั่นแหละสมมติที่บอกเมื่อกี้นี้เนาะว่าใน 90,000 นั้นน่ะคาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้ 5,000 ก็แปลว่ายอดที่มันก็มีค่าเผื่อกันด้อยค่าครับคนจะมีค่าเผื่อกันด้อยค่าไว้ 5,000 ใช่ไหมครับทีนี้ถามว่าบันทึกบัญชีอย่างไรคู่บัญชีเป็นแบบนี้ครับคู่บัญชีก็คือเดบิตที่บอกไปเลยเนาะขาดทุนจากการด้อยค่าลูกหนี้แล้วก็เครดิตตัวค่าเผื่อนะครับค่าเผื่อ 5,000ซึ่งตัวค่าเผื่อนะครับตรงนี้คอนทราเขาเนี่ยเราจะถือว่าเขาเป็นบัญชีถาวรนะครับเพราะอย่างที่พี่บอกแล้วจริงๆแล้วเขาเป็นบัญชีปรับยอดลดลงของสินทรัพย์ถูกไหมนั่นก็แปลว่าเราจะมียอดตรงนี้อยู่ก่อนแล้วก็ได้แต่เนื่องจากนี้พี่สมมติง่ายๆว่ามันไม่มีนะครับก็แปลว่าถ้าเราเปิดบัญชีแยกประเภทขึ้นมานะครับค่าเผื่อเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นด้านตรงข้ามของสินทรัพย์ถูกไหมปรับลดยอดเขาควรจะอยู่ด้านเครดิตยกมาพี่บอกว่าเป็น0แสดงว่าตอนนี้พี่มีค่าเผื่อเพิ่มขึ้น 5,000 แปลว่าตรงนี้ครับยอดคงเหลืองพี่นับไปงวดต้องเป็นเท่าไหร่ครับก็คือ 5,000 ถูกไหมเพราะว่าด้านนี้ด้านเดบิตมันไม่มีตัวนี้ก็เลย 5,000 ยอดคงเหลืองแล้วถามหน่อยว่าตัวขาดทุนจากการด้อยค่าเนี่ยครับตรงเนี้ยเป็นหมวดอะไรดีขาดทุนถูกไหมครับขาดทุนกำไรเนี่ยตรงเนี้ยขาดทุนก็ถือเป็นอะไรเอ่ยเป็นค่าใช้จ่ายซึ่งก็ make sense ใช่ไหมครับ make sense ก็คืออะไรตรงเนี้ยจริงอยู่ว่าเงินสดอย่างที่พี่บอกแล้วเงินสดเราไม่ได้ไหลเข้าไหลออกถูกไหมแต่ว่าตรงเนี้ยสินทรัพย์ลดลงก็คือตัวลูกหนี้ใช่ไหมครับลดลงหมายถึงว่าเรามีการตั้งค่าเผื่อเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบัญชีที่มันคู่กับการที่สินทรัพย์ลดลงเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายเนาะเดี๋ยวตอนท้ายเราจะสรุปอีกทีหนึ่งว่าอะไรเป็นหมวดไหนบ้างโอเคนะครับอันนี้พอเก็ตเนาะแต่ค่าเผื่อเนี่ยสมมุติว่าพอมางวดต่อมาปุ๊บนะครับพี่บอกว่า 5,000 ตรงเนี้ยมี 3,000 ที่พี่บอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเก็บเงินไม่ได้แล้วล่ะนะครับที่เราเรียกว่าตัดหนี้ศูนย์ทิ้งไปสมมติที่บอกว่ามี 3,000 ตรงนี้เนาะที่เก็บเงินไม่ได้แล้วเห็นนะครับสมมุติเนาะนี่สมมุติก็จะกลายว่างวดหน้าเนี่ยครับเราก็จะเดบิตตัวค่าเผื่อทิ้งแล้วก็ล้างลูกหนี้ไปเลยอันนี้เก็ตไหมครับโอเคเนาะในกรณีที่เราแบบเฮ้ยเก็บเงินไม่ได้แหละก็ล้างทิ้งไปเลยนะครับทีนี้ค่าเสื่อมสะสมเนี่ยมาดูอีกตัวหนึ่งตรงเนี้ยครับจะเป็นสำหรับอาคารและอุปกรณ์คือสินทรัพย์ถาวรเนี่ยที่มีตัวเนี่ยที่พูดไปตอน EP 2เนาะที่เรานิยมเรียกกันว่า PPE ก็คือที่ดินอาคารและอุปกรณ์แต่เนื่องจากตัวที่ดินนะครับเขาจะไม่มีค่าเสื่อมสะสมคำว่าค่าเสื่อมสะสมก็คือนึกภาพง่ายๆเนาะสมมติเรามีอาคารหรืออุปกรณ์อยู่แน่นอนว่าเวลาใช้ไปครับมันจะต้องเสื่อมสภาพลงถูกไหมซึ่งในทางบัญชีครับเราจะต้องมามีการประมาณการกันซิว่าเฮ้ยสมมติฉันซื้อตึกนี้มาเนี่ยอาคารเนี่ยฉันคาดว่าตึกนี้จะใช้ได้ทั้งหมด30 ปีนะครับก็ต้องสมมุติว่าตอนแรกเราซื้อมา10 ล้านถูกไหมแต่พอเราใช้ผ่านไป10 ปีเงี้ยแน่นอนว่ามูลค่ามันคงจะไม่ใช่10 ล้านแล้วเพราะมันต้องมีการเสื่อมสภาพลงเรื่อยๆถูกไหมครับประมาณนั้น
ซึ่งตรงค้าอุปกรณ์เนี่ยตรงเนี้ยยอดของเราคือเท่าไหร่นะ1,40,000ใช่ไหมครับพี่สมมุติง่ายๆว่าไม่มีที่ดินแล้วกันง่ายๆนะครับแล้วก็เราซื้ออุปกรณ์มาวันแรกของเดือนมกราคมเนี่ยถูกไหมสมมติว่า1,40,000เนี่ยเป็นราคาอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับสมมติว่าเพิ่งซื้อมาใหม่ทั้งหมดเลย1,40,000ตรงเนี้ยพี่บอกว่า1,40,000ตรงนี้นะครับสมมติพี่บอกว่าเราสามารถที่จะ1,40,000นี่นะสมมติบอกว่าสามารถที่จะใช้ได้10 ปีแล้วตอนที่มันสิ้นสภาพครับคำนี้ถูกไม่ค่อยดีนะตอนที่มันเขาเรียกว่าตอนที่มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับก่อนแล้วเราจะเอาไปขายทิ้งเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเรียกมูลค่าตรงนี้ว่ามูลค่าคงเหลือ residual value นะครับตรงเนี้ยต้องประมาณการว่าตอนที่เราราคาสุดท้ายของมันเนี่ยมันประมาณน่าจะประมาณ40,000นะสมมตินี้ยกตัวอย่างนะครับซึ่งนี่ถ้าน้องไปเปิดหนังสือเก่าๆน้องเขาจะเรียกว่าอะไรครับเป็นราคาซากเนาะคือถ้าพูดกันแบบภาษาบ้านๆก็คืออะไรครับก็คือซากตัวนี้เอาไปขายได้กี่บาทนั่นแหละนะครับถ้าเป็นภาษาไม่สมัยใหม่เนี่ยก็เรียกว่ามูลค่าคงเหลือนะครับซึ่งสังเกตไหมตรงนี้ก็ถือเป็นประมาณการหมดเลยทั้งอายุการใช้ประโยชน์และก็ตัวมูลค่าคงเหลือนะครับถูกไหมแล้วทีนี้ครับการคิดค่าเสื่อมเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราคิดด้วยวิธีอะไรแต่ในเบื้องต้นเนี่ยวิธีที่มันจะมีหลายวิธีในการคิดแต่วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็นิยมใช้กันเด็กก็คือวิธีคิดค่าเสื่อมแบบเส้นตรงคิดแบบเส้นตรงความหมายคือยังไงความหมายก็คือภายใน10 ปีเนี่ยครับค่าเสื่อมมันจะเกิดขึ้นเท่าๆกันทุกปีเก็ตไหมครับคิดแบบเส้นตรงเนาะซึ่งอันเนี้ยสมมติที่บอกว่าอะไรครับเราได้มาทั้งหมดเนี่ยวันที่1 มกราคมใช่ไหมจริงๆจากโจทย์ที่บอกว่าวันที่2 มกราถูกไหมครับแต่ว่าเอาเป็นปัดง่ายๆแล้วถามว่าวันที่3 มีนาคมเนี่ยยอดของพวกตัวที่ธนาคารอุปกรณ์มันต้องลดลงใช่ไหมทีนี้พี่สมมติง่ายๆว่าจาก2 มกราคมมา3 มีนาคมเนี่ยมันประมาณ3 เดือนเนาะเพื่อความง่ายในการคิดเลขประมาณ3 เดือนถูกไหมครับทีนี้พี่บอกว่าอะไรพี่บอกว่าอายุประโยชน์เนี่ยมัน10 ปี10 ปีคือกี่เดือนก็คือ120 เดือนแต่ตอนนี้มันผ่านมา3 เดือนก็คือ3 ส่วน 120ถูกไหมหลักการคิดมีแบบนี้ครับหลักการคิดค่าเสื่อมเนาะค่าเสื่อมถ้าเป็นเส้นตรงเนี่ยมันจะคิดง่ายสุดค่าเสื่อมต่อปีก็คือเอาตัวราคาทุนนะครับคือราคาในการได้มาของตัวสินทรัพย์ถาวรนั้นน่ะเราบอกว่า1,40,000ใช่ไหมแล้วเราก็หักด้วยอะไรครับมูลค่าคงเหลือหารด้วยจำนวนอายุประโยชน์ที่คาดว่าใช้ได้ซึ่งนี้พี่บอกว่า10 ปีนั่นก็แปลว่าค่าเสื่อมต่อปีเนี่ยมันควรต้องเป็น100,000 บาทแต่ตอนนี้มันเพิ่งผ่านมาแค่ไตรมาสเดียวเพราะมันคือ3 เดือนเพราะงั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นแค่1 ใน 4ของตัว100,000 บาทนี้ซึ่งคือ25,000ถูกไหมคู่บัญชีในการบันทึกค่าเสื่อมเนี่ยครับก็คือเดบิตค่าเสื่อมเครดิตค่าเสื่อมสะสมซึ่งเวลาเราแสดงในงบฐานะการเงินเนี่ยครับปกติแล้วเนาะเราก็จะแสดงด้วยอะไรครับตัว PVE เนาะแล้วก็หักค่าเสื่อมสะสมอันนี้คือในกรณีที่กิจการเลือกที่จะแสดงตัว PPE ด้วยวิธีราคาทุนอันนี้เราเรียกว่าราคาทุนนะครับก็คือเนี่ย1,40,000ถูกไหมหักค่าเสื่อมสะสมไปเท่าไหร่ครับ25,000
นั่นก็แปลว่ามูลค่าสุทธิจริงๆเนี่ยก็คือ1,150,000นะครับย้ำนะว่าอันนี้คือวิธี cost method มันจะมีวิธีหนึ่งที่เราจะเรียกว่า revalue ก็คือวิธีการตีราคาใหม่ซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับเดี๋ยวน้องมาเรียนในขั้นกลางหนึ่งทีเนี้ยค่าส่วนสะสมเนี่ยก็เป็นบัญชีอย่างที่พี่บอกแล้วมันจะเหมือนกับตัวค่าเบิกการด้อยค่านะครับคือเป็นบัญชีสินทรัพย์ที่เป็นตัวปรับลดยอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเราอยู่เครดิตนะครับทีเนี้ยไอตัวค่าเสื่อมตรงนี้ครับก็เป็นค่าใช้จ่ายหนึ่งในค่าใช้จ่ายเพราะว่าอะไรครับเป็นตัวที่ทำให้สินทรัพย์ลดลงเนาะอันนี้ผลทำให้ส่วนเจ้าของลดลงซึ่งตรงเนี้ยก็คืออย่างที่พี่บอกแล้วเงินสดไม่ได้ไหลออกก็จริงแต่มันต้องมีการปรับมูลค่ามันก็เลยเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับในการปรับสินทรัพย์ลดลงเนาะพอค่าเสื่อมผสมเป็นบัญชีถาวรปุ๊บมันก็จะเหมือนกับตัวเมื่อกี้ครับค่าเสื่อมเราได้ค่าเนาะเนื่องจากว่าตอนแรกพี่บอกว่ามันไม่มีค่าเสื่อมผสมมาเลยเพราะว่าพี่สมมุติว่าเราได้สินทรัพย์พวกนี้มาทั้งหมดเนี่ยตอนต้นงวดนะครับก็แปลว่าตอนแรกยกมามันจะเป็นศูนย์ถูกไหมครับแต่ตอนหลังมันเพิ่มขึ้นตรงนี้ปรับปรุงแล้วเพิ่มขึ้น25,000เพราะฉะนั้นสิ้นงวดยอดเลยมี25,000โอเคนะครับตอนนี้พี่พูดมาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ยนอกจากรู้สึกว่าพี่คลิปนี้พูดอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวอันเนี้ยจริงๆเรางบทดลองหลังปรับปรุงครับพี่จะเป็นไกด์ไลน์เนาะเมื่อกี้ที่เราทำมาเนี่ยเราถือว่าเราทำทั้งตัวการบันทึกบัญชีแล้วก็การผ่านบัญชีไปแยกประเภทแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องทำงบทดลองหลังปรับปรุงซึ่งในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่ามันจะอาจจะใช้เวลาเยอะเนาะคือเนี้ยไม่ใช่อะไรหรอกจริงๆพี่อยากจะให้เราเนี่ยลองไปทำดูเนาะหรือพูดอีกมุมนึงก็คือตัวคนเขียนยังไม่ได้เขียนมาแล้วคิดว่าถ้าเขียนมันจะเสียเวลาก็เลยไม่ได้ยังไม่ทำเนาะเดี๋ยวอันนี้ครับพี่จะโพสต์ตัวเฉลยให้เนาะเฉลยนี่พี่จะแปะลิงก์ไว้คอมเมนต์นะซึ่งในคอมเมนต์เนี่ยพี่ก็จะแปะลิงก์โยงไปที่โพสต์ในชุมชนอีกทีนึงงงไหมเอ่ยยิ่งฟังยิ่งงงเนาะยิ่งคนพูดก็งงเองก็คือว่าเดี๋ยวพี่จะโพสต์เฉลยไว้ครับในตัวโพสต์ในชุมชนเนาะอันนี้น้องน่าจะรู้นะเพราะช่องพี่มีชุมชนด้วยนะครับก็คือกดดูที่ชุมชนซึ่งทีเนี้ยตัวโพสต์ของในชุมชนอันนั้นน่ะพี่จะ copy ลิงก์ก็มาแปะไว้ในตัวคอมเมนต์นะครับมันแปะไม่ได้นี่ไม่เป็นไรก็คือเดี๋ยวพี่จะโพสต์ชุมชนนั่นแหละนะครับจะโพสต์ชุมชนในโพสต์ที่บอกว่าคลิปนี้มาเมื่อไหร่เนาะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นเดี๋ยวพี่โพสต์เฉลยไว้ให้ทีนี้ครับหลักการทำงบทดลองหลังปรับปรุงเนาะหลักการก็คือเหมือนเดิมครับคือเอางบทดลองก่อนปรับปรุงเมื่อกี้เนี่ยมานะครับแล้วก็เอารายการที่มันเดิมไม่มีเนี่ยใส่เพิ่มเข้ามาเช่นอะไรบ้างเมื่อกี้นี้ค้างรับค้างจ่ายรับล่วงหน้าต่างๆเนี่ยเราก็ใส่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วพวกนี้ครับบางตัวที่มันกระทบกับของเดิมเช่นอะไรเอ่ยค่าเสื่อมสะสมเนาะตรงนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่อะไรครับตรงนี้1,40,000ถูกไหมพี่โชว์ตัวอย่างให้ดูเนาะว่าทำไมเวลาบันทึกบัญชีบันทึกแบบนั้นดูกันว่ายอดมันยังดุลอยู่หรือเปล่าพี่เคยยกตัวอย่างที่ค่าเสื่อมสะสมนะครับค่าเสื่อมพี่บอกเป็นค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับค่าเสื่อมคิดเท่าไหร่นะ25,000ถูกไหมมันก็เลยต้องไปคู่กับตัวค่าเสื่อมสะสมถูกไหมครับซึ่งค่าเสื่อมสะสมเนี่ยคสสเนี่ยนะครับ25,000ก็อยู่ด้านเครดิตเพราะงั้นถามว่าบัญชียังดุลอยู่ไหมครับก็ดุลอยู่ถูกไหมเพราะว่าด้านเดบิตเพิ่มขึ้น25,000ด้านเครดิตก็เพิ่มขึ้น25,000โอเคไหมครับเนี่ยเราก็แค่เอารายการพวกนี้ครับใส่เพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวพี่จะแปะเฉลยไว้เนาะว่าน้องลองทำกันดูซิว่าทำกันถูกหรือเปล่านะครับแต่วันนี้เดี๋ยวขอจะทวนนิดนึงว่าเนื่องจากรายการปรับปรุงเนี่ยบางทีมันอาจจะอธิบายครั้งแรกอาจจะยังไม่เก็ตมากเนาะหรือคนที่อธิบายไม่ดีไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆฟังทบทวนทีละอันดีกว่านะครับเพราะจริงๆวันนี้คอนเซปต์มาอยากแค่ให้เข้าใจเรื่องรายการปรับปรุงเป็นหลักนะว่าคอนเซปต์ในการทำเป็นอย่างไรส่วนในพวกการบันทึกรายการในแบบฟอร์มหรือว่าทำงบทดลองนี้มันเป็นเรื่องรองอันนี้มุมส่วนตัวพี่นะครับโอเคมาทบทวนกันเนาะทบทวนยาวนิดนึงวันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในการจะทำงบการเงินเนี่ยทุกงบที่ไม่ใช่งบกระแสเงินสดเนี่ยเราจะยึดตามเกณฑ์คงค้างซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ทำไมครับ
บันทึกรายได้และค่าใช้จ่ายตามที่มันควรจะเกิดขึ้นจริงโดยที่เราไม่สนใจว่าเรามีเงินสดไหลเข้าหรือไหลออกหรือไม่ซึ่งวันนี้เราก็ได้ยกตัวอย่างรายการที่มันเกิดขึ้นเกียรคงค้างไปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราพูดมาใน EP ก่อนหน้าเนี่ยครับลูกหนี้การค้ากับเจ้าหนี้การค้าจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกียรคงค้างแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้พูดชื่อเข้ามาเท่านั้นเองนะครับโดยที่ตัวอย่างเนาะค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าอันเนี้ยถือเป็นสินทรัพย์เพราะอะไรครับเพราะตรงนี้เป็นสิ่งที่เราทำไมครับนิยามสินทรัพย์คืออะไรทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจถูกไหมครับที่เราจะอยู่ในควบคุมของกิจการซึ่งเป็นผลจากเหตุการณ์ในอดีตซึ่งในตัวทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจนะครับมันก็คือสิทธิที่เราจะได้ประโยชน์ในอนาคตอย่างตัวค่าใช้จ่ายล่วงหน้าก็คือเราจ่ายเงินไปแล้วแต่เรายังไม่ได้รับบริการมาเช่นพี่ตัวอย่างง่ายๆคือค่าเช่าพี่บอกว่า1 มกราคมพี่จ่ายค่าเช่าล่วงหน้าไป 20,000 บาทโดยพี่สามารถที่จะใช้สิทธิ์จากการเช่าได้1 ปีแปลว่า1 มกราคมนะสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวค่าใช้จ่ายล่วงหน้าหรือที่เรียกว่า prepaid นั่นเองตอนนี้เป็นสินทรัพย์ 20,000 เพิ่มขึ้นมาถูกไหมครับสินทรัพย์ตัวหนึ่งเพิ่ม 20,000 ตัวหนึ่งลด 20,000 ถูกไหมสมการบัญชีก็ดุลโอเคไหมครับอันนี้หมวด1ทั้งคู่เนาะสินทรัพย์อันนี้ก็สินทรัพย์ใช่ไหมครับทีเนี้ยสมมุติว่าการใช้ประโยชน์ตรงนี้เป็นแบบเส้นตรงณวันสิ้นงวดครับเราต้องมีการปรับปรุงบัญชีเพื่ออะไรครับเพื่อให้ตัวเลขในทางบัญชีเนี่ยมันสะท้อนมูลค่านะครับทางฐานะการเงินแล้วก็ผลการดำเนินงานของกิจการอย่างแท้จริงผ่านไป3 เดือนแปลว่าเราใช้ประโยชน์ไปแล้วเนี่ย3 จาก 12 เดือนถูกไหมครับตอนแรกจ่ายไป 20,000 เนาะมีประโยชน์ที่ลงทุนไปเนี่ยคือ 20,000 แต่มันใช้ไปแล้ว3 ใน 12หรือ1 ใน 4นั่นแหละแปลว่าตรงนี้ครับประโยชน์ที่เราจะใช้ได้เนี่ยมันจะต้องลดลงถูกไหมลดลงก็คือ 5,000 บาทนั่นเองแล้วลดลงปุ๊บเนี่ยแปลว่าตรงนี้ครับสินทรัพย์ตรงนี้เราหมดประโยชน์แล้วถูกไหมครับหมดประโยชน์มันดูไม่ดีนะใช่ครับว่าไม่มีประโยชน์ในการใช้งานในอนาคตแล้วนั่นแหละนะครับเราจะรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายซึ่งตรงนี้ครับถ้าน้องยังไม่เก็ตเนาะเอาแบบง่ายๆว่าสมมติเวลาซื้อสินทรัพย์เนี่ยเหมือนเดิมเนาะถ้าซื้อสินทรัพย์เนี่ยเป็นเงินสดไปเนาะเดบิตอุปกรณ์ถูกไหมครับก็คืออุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาเครดิตเงินสดไหมแต่เวลาเราจ่ายค่าน้ำสมมติเนาะเดบิตค่าน้ำเครดิตเงินสดพี่เคยบอกแล้วครับว่าความต่างระหว่างสินทรัพย์กับค่าใช้จ่ายก็คืออะไรครับอย่างอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตถูกไหมครับคือมีสิทธิในการที่ได้ประโยชน์ในอนาคตแต่ตัวค่าน้ำเนี่ยตรงนี้ครับคือเราใช้ประโยชน์ไปแล้วนั่นแปลว่าอะไรครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือคีย์เวิร์ดเนาะความต่างระหว่างสินทรัพย์กับค่าใช้จ่ายว่าทำไม2 บัญชี2 หมวดเนี่ยเขาอยู่ด้านเดบิตเหมือนกันแต่ว่าความหมายแตกต่างกันนะครับทำให้เขาอยู่คนละหมวดกันเนาะแล้วก็อย่างที่เคยย้ำไปแล้วค่าใช้จ่ายครับมันเป็นบัญชีแค่สำหรับงวดนั้นคือพอจบงวดแล้วก็จบกันไปถูกไหมครับแต่อุปกรณ์เนี่ยพองวดต่อไปเขาก็ยังอยู่วงในวงเล็บว่าถ้าเราไม่ได้ขายไปเนาะเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับยังอยู่คือหมายถึงว่ายังไม่ได้อันตรธานหายไปเพียงแต่ว่ามูลค่าอาจจะปรับเปลี่ยนซึ่งนั้นเดี๋ยวเราก็ไปว่ากันเรื่องค่าเสริมสะสมโอเคไหมครับแต่พี่ต้องการชี้เห็นว่าไอการที่ค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเลยครับถูกล้างทิ้งไปถูกไหมครับแล้วรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายเฉยๆเนี่ยเพราะอะไรก็เพราะแบบนี้นี่แหละครับเพราะว่าสินทรัพย์นี้หมดประโยชน์แล้วเราก็เลยรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายโอเคไหมครับซึ่งตรงเนี้ยหลักการพอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บผ่านเป็นบัญชีแยกประเภทนะครับตัว prepaid เนี่ยเขาเป็นบัญชีถาวรถูกไหมครับเพราะว่าเขาเป็นสินทรัพย์ซึ่งพี่บอกว่าสมมติตอนต้นงวดพี่ไม่มียกมาเลยยกมาเป็น0ต่อมาเนาะก็มีเพิ่มขึ้น 20,000 ถูกไหมครับก็เดบิตตรงนี้ด้านเดบิตตรงนี้ 20,000 เพิ่มต่อมาพี่ปรับปรุงบัญชีใหม่ลดลงไป 5,000 ถูกไหมครับเครดิตแปลว่านัดสิ้นงวดเนี่ยพี่ต้องมี prepaid คงเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ 15,000 โอเคนะครับแต่สมมติพี่เปลี่ยนใหม่พี่บอกว่าพี่มียอดยกมาอยู่ 10,000 แล้วต่อมาพี่มีเพิ่มขึ้นอีก 20,000 เนาะแล้วพี่ก็ปรับปรุงบัญชีใหม่ว่าโอเคปรับลดลงไป 5,000 แปลว่าตอนนี้สิ้นงวดของเราต้องเป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น 25,000 โอเคไหมครับตอนนี้หลักการก็จะเหมือนจริงๆตรงนี้พี่อยากให้มองง่ายว่าหลักการเขาก็เหมือนเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งนั่นแหละครับไม่ต่างอะไรกับสินทรัพย์ตัวหนึ่งนะเพราะเขาคือสินทรัพย์ตัวหนึ่งโอเคเนาะทีเนี้ยมาดูอีกตัวหนึ่งบ้างที่เป็นสินทรัพย์เหมือนกันอย่างตัวรายได้ครั้งรับ
รายได้ข้างรับเนี่ยบางทีเราจะสับสนนะว่าเขาต่างจากลูกหนี้การค้ายังไงใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยจะความหมายเขาดูเหมือนคล้ายๆกันก็คือเราให้บริการเข้าไปแล้วแต่เรายังไม่ได้รับเงินสดมาแต่วัตถุประสงค์ต่างกันเพราะว่าลูกหนี้การค้าเนี่ยโดยมากเรามักจะหมายถึงตัวรายได้หลักของกิจการแต่ถ้าเป็นรายได้ข้างรับเนี่ยมันมักจะไม่ใช่รายได้หลักเช่นพวกค่าธรรมเนียมในวงเล็บว่าถ้าเราไม่ใช่สถาบันการเงินเนาะเช่นค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยค้างรับปันผลค้างรับอะไรพวกนี้นะครับเป็นหลักเนาะสมมติที่บอกว่า1 มกราคมเราให้บริการเข้าไปแล้วแต่เขายังไม่จ่ายค่าธรรมเนียมเรา 10,000 บาทแปลว่าตรงนี้ครับเราเกิดค่าธรรมเนียมค้างรับ 10,000 บาทแล้วซึ่งตรงนี้เป็นสินทรัพย์ใช่ไหมหมวด1แล้วก็เดบิตค้างรับ 10,000 บาทแล้วตรงนี้มันควรจะต้องรับรู้เป็นรายได้แล้วเพราะเราถือว่าเราให้บริการเข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอันนี้รายได้ก็เป็นหมวดอะไรหมวด4เนาะทีนี้มันก็แล้วแต่เหตุการณ์นะครับความหมายคืออะไรความหมายคือตอนปรับปรุงบัญชีเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องมาปรับปรุงเส้นตรงแบบนี้เสมอไปถูกไหมครับมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและก็เหตุการณ์จริงว่ามันควรต้องปรับปรุงอย่างไรอย่างนี้พี่บอกว่าสมมติเข้ามาจ่ายเงินละ 2,000 บาทแปลว่าครั้งรับเราครับต้องหมดไปแล้ว 2,000 ต้องล้างทิ้งความหมายก็คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกเงินจากเขาในส่วนนี้แล้วเขาจ่ายเงินสดมาให้เราแล้วถูกไหมครับก็ได้เงินสดมานี่ก็หมวด1โอเคนะครับเหมือนเดิมครั้งรับแยกประเภทยังไงก็สมมติยกมาเป็น0เนาะต่อมาเดบิตเพิ่มขึ้น 10,000 บาทแล้วก็ 10,000 เครดิตไปเท่าไหร่ครับ 2,000 เนาะเพราะเขาจ่ายเงินมาแล้วนั่นก็แปลว่ายอดคงเหลือไปงวดของเราคือเท่าไหร่ก็คือ 8,000 หมายถึงว่าเรายังมีสิทธิ์ที่จะเรียกเงินจากเขาได้อีก 8,000 ถูกไหมครับเนาะทีนี้พอมาฝั่งหนี้สินบ้างหนี้สินนะครับก็จะตรงข้ามกันเนาะอย่างอันเนี้ยเป็นรายได้รับล่วงหน้าซึ่งรายได้ล่วงหน้าก็คืออะไรก็คือเรารับเงินเข้ามาก่อนแต่เรายังไม่ได้ให้บริการก็แปลว่าเรามีภาระผูกพันที่ต้องให้บริการเขาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สมมติเราบอกว่าเรารับเงินเข้ามาสมมติเรารับค่าเช่าล่วงหน้ามา 30,000 บาทเดบิตเงินสด 30,000 แต่ตรงเนี้ยมันจะต้องไม่ใช่เครดิตรายได้ถ้าเครดิตรายได้คือเราให้บริการเข้าไปแล้วแต่เนี้ยเราไม่ได้ให้บริการเราต้องรับรู้เป็นรายรับล่วงหน้า 30,000 สมมติเหมือนเดิมบอกว่าเช่าปีหนึ่งตอนนี้ผ่าน3 เดือนแล้วแปลว่าเราให้บริการเข้าไปแล้ว3จาก12ของ 30,000 เราก็เลยล้างตัวรายรับล่วงหน้าตัวนี้ทิ้ง 7,500 และตรงนี้เราสามารถที่จะรับรู้เป็นรายได้ได้แล้วเพราะเราถือว่าเราให้บริการเข้าไปแล้วถูกไหมครับเวลาแยกประเภทก็เหมือนเดิมนะครับเนเจอร์เขาอยู่เครดิตเนาะเพราะเขาเป็นหนี้สินยกมาเป็น0สมมติว่าไม่มีต่อมาเครดิตเพิ่มขึ้น 30,000 แล้วก็เดบิตไปเท่าไหร่7,500 แสดงว่ายอดคงเหลือหน้าไปงวดก็ต้องเป็น 22,500 ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเนาะก็อย่างที่บอกจะต่างจากเจ้าหนี้การค้าตรงที่ว่าตรงนี้มันมักจะไม่ใช่ตัวพวกเมนนะครับไม่ใช่ตัวเมนแบบว่าสินค้าอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นบริการหลักตรงนี้มันมักจะเป็นพวกค่าใช้จ่ายจิปาถะหรือว่าเป็นพวกค่าใช้จ่ายอื่นๆอย่างเช่นค่าน้ำนี้ก็ได้เป็นค่าใช้จ่ายค้างจ่ายสมมุติว่า1 มกราคมเราต้องมีจ่ายค่าน้ำเขาแล้ว 4,000 แต่เรายังไม่ได้จ่ายก็เลยเป็นค่าน้ำค้างจ่ายซึ่งตรงนี้ก็เป็นหนี้สินก็คือเรามีภาระผูกพันที่ต้องจ่ายเขาในอนาคตสมมุติเราบอกว่าณวันที่30 มีนาคมเนี่ยฉันจ่ายเงินเขาหมดแล้วนะก็แปลว่าตรงเนี้ยภาระผูกพันเราหมดเรียบร้อยแล้วก็ล้างทิ้งไปแล้วก็จ่ายเงินสดถูกไหมครับก็เครดิตเงินสดอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะแยกประเภททำเหมือนเดิมเนาะอันนี้ไม่ซับซ้อนวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปเนาะตรงเนี้ยเราซื้อมาเนี่ยเราบอกว่าเราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ครับซื้อมา 60,000 ใช่ไหมในยอดเนี่ย 60,000 นะครับแต่เรามีการใช้ไปอยู่แล้วในระหว่างงวดซึ่งพอเราบอกว่าเฮ้ยสิ้นงวดเนี่ยใช้มานับดูแล้วมันเหลือแค่ 30,000 แปลว่า 30,000 ตัวนี้ครับเราต้องล้างออกถูกไหมครับล้างก็คือเครดิตวัสดุสิ้นเปลืองเนี่ยทิ้งไป 30,000 แล้วด้านเดบิตเนี่ยที่บอกแล้วมันจะเหมือนตัวค่าใช้จ่ายล่วงหน้านะครับพอหมดประโยชน์ปุ๊บก็รับรู้เป็นค่าใช้จ่ายอันนี้ก็เหมือนกันวัสดุที่เปลืองใช้ไปเนี่ยก็คือเป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกันเนาะอันนี้ก็หมวด5โอเคนะครับทีนี้เราก็นำเสนอด้วยเนาะว่าอีก2ตัวเนี่ยที่เป็นการปรับมูลค่าสินทรัพย์ตัวอย่างเช่นลูกหนี้การค้ากับตัวอาคารหรืออุปกรณ์
อย่างลูกหนี้การค้าครับโดยปกติแล้วเราจะต้องมักจะต้องมีค่าเผื่อกันด้วยค่าเสมอก็คือสมมติเรามีลูกหนี้90,000แต่ไม่ได้แปลว่า90,000เนี่ยเราจะเก็บเงินได้เขาได้ทั้งหมดมันจะต้องมีการประมาณการซึ่งการประมาณการเนี่ยเดี๋ยวลองไปเรียนขั้นกลางหนึ่งว่าเราประมาณการไอ้ค่าตรงนี้มาได้ยังไงนะครับสมมติพี่บอกว่าณวันที่31 มีนาคมเนี่ยพี่ควรจะต้องมีค่าเผื่อกันด้วยค่าก็คือพูดง่ายว่าเป็นส่วนที่เราคาดว่าเฮ้ยอาจจะเก็บเงินไม่ได้ 5,000 บาทนะครับคู่บัญชีเนี่ยของรายการเนี่ยมันจะเป็นอะไรครับเดบิตขาดทุนจากการด้อยค่าลูกหนี้แล้วก็เครดิตค่าเผื่อซึ่งตรงนี้ครับขาดทุนจากการด้อยค่าลูกหนี้ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายเนาะคือเป็นทำให้สินทรัพย์เนี่ยลดลงซึ่งตัวค่าเผื่อตัวเนี้ยพี่บอกแล้วครับเขาเป็นบัญชีสินทรัพย์นั่นแหละแต่เป็นสินทรัพย์ด้านตรงข้ามก็คือเขาเรียกว่า contra account เป็นการบัญชีที่ปรับลดยอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เขาจะอยู่ด้านเดบิตเขาเลยอยู่ด้านเครดิตโอเคนะครับสมมติที่บอกว่าตอนต้นงวดไม่มียอดยกมาเลยเป็นศูนย์แต่พอระหว่างงวดปุ๊บเนี่ยปรับปรุงบัญชีปุ๊บมีเพิ่มขึ้นมาถูกไหม5,000แปลว่ายอดคงเหลือก็ต้องอยู่เท่าไหร่ครับอยู่ด้านเครดิต 5,000 บาทซึ่งเวลาแสดงในงบการเงินเนี่ยครับก็ลูกหนี้เนาะลูกหนี้เราคือเท่าไหร่ครับ 90,000 ใช่ไหมที่บอกไปแล้ว 90,000 เราจะต้องหักตัวค่าเผื่อนี่แหละครับในนี้บอกว่า 5,000 ก็แปลว่าสุทธิจริงๆแล้วครับลูกหนี้จริงๆที่สุทธิเนี่ยก็คือ 85,000ทีนี้ที่บอกแล้วสมมุติว่าเราบอกว่าอะไรครับสมมุติเราบอกว่างวดหน้าเฮ้ยเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะเผื่อใครถามว่าสมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราเก็บเงินไม่ได้จริงๆแล้วเพราะตรงนี้ครับ 5,000 เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเราเก็บเงินไม่ได้ถูกไหมครับมันแค่บอกว่าคาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้ตรงนี้ 5,000 บาทมันเป็นการคาดการณ์แต่พอเวลาผ่านไปงวดต่อมาพี่บอกว่าเอ้ยสรุปแล้วเนี่ยมี 3,000 บาทที่เราเก็บเงินไม่ได้แน่นอนแล้วเช่นก่อนจะล้มละลายหรืออาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆที่ยังไงเข้าจ่ายเงินให้เราไม่ได้แน่นอนแล้วอย่างเงี้ยครับค่าเผื่อตัวนี้ 5,000 เนี่ยเราก็จะล้างทิ้งถูกไหมครับก็คือมันไม่ใช่ค่าเผื่อแล้วเพราะมันตรงนี้ลูกหนี้ตัดทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับคือล้างลูกหนี้จริงๆเลย 3,000 บาทแล้วก็ล้างค่าเผื่อ 3,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยครับลูกหนี้ตรงเนี้ยค่าเผื่อเนาะล้างไป 3,000 บาทใช่ไหมครับค่าเผื่อตรงนี้มันจะต้องเป็นเหลือแค่เท่าไหร่2,000 บาทแล้วก็ลูกหนี้เป็นเท่าไหร่ครับเหลือแค่87,000ถูกไหมเพราะงั้นยอดลูกหนี้สุทธิครับก็เท่าไหร่ก็เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าอันนี้ในกรณีที่มันไม่ได้มีรายการค้าเกิดขึ้นเลยก็คือกรณีที่อะไรครับกรณีที่เรามีการเดียวที่เกิดขึ้นก็คือรายการที่เราบอกว่าเฮ้ย3,000 บาทนี้เก็บเงินไม่ได้แน่นอนแล้วเราก็แค่ล้างค่าเผื่อทิ้งไปแล้วก็ล้างลูกหนี้ทิ้งไปเลยโอเคไหมครับเก็ตไหมความหมายก็สิ่งที่พี่บอกหมายถึงว่ามันไม่ใช่ค่าเผื่อเรียบร้อยแล้วที่ไม่ใช่ค่าเผื่อแล้วเพราะว่าเหมือนมันเปลี่ยนสถานะครับจากตอนแรกที่บอกว่าค่าเผื่อเนี่ยคือแค่คาดว่าจะเก็บไม่ได้แต่ตอนนี้โอเคมันเก็บไม่ได้จริงๆแล้วเราก็เลยไม่ต้องไปเผื่อแล้วก็คือล้างทิ้งจริงๆเลยโอเคไหมครับเพื่อที่น้องบางทีจะสงสัยว่าพี่ครับทำไมเราไม่ตรงเนี้ยเดบิตขาดทุนจากการด้วยค่าลูกหนี้เนาะทำไมเราไม่เครดิตลูกหนี้ไปเลยล่ะนะครับก็ในทางการบัญชีเนาะเราก็ใช้ตรงเนี้ยตั้งเป็นค่าเผื่อไว้ก่อน เพราะมันไม่ใช่ว่าเราเก็บเงินไม่ได้จริงๆถูกไหมครับมันเป็นแค่การคาดการณ์ว่าเราจะเก็บเงินไม่ได้เราก็เลยตั้งค่าเผื่อไว้แล้วพอเราเก็บถึงเวลาปุ๊บพอเราเก็บเงินไม่ได้จริงปุ๊บเราก็เลยค่อยล้างทิ้งจริงๆถูกไหมครับคือล้างลูกหนี้ไปเพราะงั้นเนี่ยพอเรามาคอมไบกันเนาะถูกไหมครับคอมไบ2คู่บัญชีนี้สมมติเนาะปึ๊บมันก็จะเป็นอย่างที่บอกแหละมันก็จะเป็นเดบิตขาดทุนจากการด้วยค่าลูกหนี้เครดิตลูกหนี้แต่ทางบัญชีมันอาจจะไม่ถูกนักนะครับเพราะต้องตั้งค่าเผื่อก่อนโอเคนะครับ แต่สมมติถ้าเกิดว่าค่าเผื่อเราตั้งใน5,000ถ้ามันตั้งไปเกินล่ะสมมติว่าเราบอกเฮ้ยจริงแล้วเนี่ยตรงที่เราเก็บเงินไม่ได้จริงเนี่ยครับมันมีแค่4,000เองแต่เราตั้ง5,000เนี่ยตรงเนี้ยครับก็มันจะเดบิตค่าเผื่อเนาะทิ้งอันนี้ไม่ต้องสนใจเนาะไม่ต้องสนใจเพราะคนละเหตุการณ์กันสมมติเราบอกว่าเราตั้งค่าเผื่อเนี่ยตรงนี้5,000แต่พอทั้งหมดทั้งมวลแล้วลูกหนี้90,000 บาทตรงเนี้ยเราเก็บเงินไม่ได้จริงๆแค่ 4,000 บาทแสดงว่าค่าเผื่อเราตั้งไว้เยอะเกินแล้วก็ได้ไปค่าเผื่อเท่าไหร่ครับ 4,000แล้วก็เครดิตตัวเราเรียกว่าเป็นกำไรจากการกลับรายการค่าเผื่ออันนี้พี่บอกเป็นข้อมูลเสริมนะเผื่อใครอยากจะไป
อ่านเพิ่มเติมหรือบางทีบางคนจะมีคำถามว่าพี่ครับถ้าเป็นกรณีนี้เป็นยังไงเนาะพี่บอกเพิ่มเติมให้เนาะโอเคอันนี้เอาคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักเนาะประเด็นหลักคือแค่เราตั้งค่าเผื่อได้ก็โอเคแล้วแต่สมมติค่าเผื่อเนี่ยที่พี่บอกแล้วเนาะเนื่องจากเขาเป็นบัญชีถาวรสมมติบอกว่าตอนแรกยอดค่าเผื่อเขามีมา 1,000 บาทอยู่แล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าสิ้นงวดเนี้ยมันควรต้องมี 5,000 แปลว่าค่าเผื่อที่ต้องปรับปรุงครับเนื่องจากว่าเดิมมันมีอยู่ตอนต้นงวดมีแล้ว 1,000 แปลว่าเราปรับปรุงแค่เท่าไหร่ครับเราก็เพิ่มไปแค่ 4,000 ถูกไหมแต่คือในกรณีนี้อย่างที่พี่บอกเนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้เราสมมุติว่าตอนแรกมันไม่มีค่าเผื่อมาก่อนยกมาเป็น0โอเคนะครับในที่พี่บอกแล้วเนาะค่าเผื่อถ้าลดอันนี้คือในกรณีที่ตัดหนี้0ทิ้งคือคาดว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่คาดว่าตรงนี้คือมันเก็บเงินไม่ได้จริงๆแล้วก็เดบิตค่าเผื่อเครดิตทุกหนี้ไปมันก็จะเป็นแบบตรงนี้นะครับหรือถ้าตั้งค่าเผื่อเยอะเกินไปเนาะก็อะไรครับล้างค่าเผื่อทิ้งแล้วก็ได้มาเป็นกำไรจากการกลับรายการซึ่งก็ถือเป็นรายได้เป็นรายได้อื่นไปนะครับแต่ถ้าต้องการตั้งค่าเผื่อเพิ่มก็เหมือนเดิมนะครับเรามียอดอยู่แค่ 5,000 ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยงวดหน้าสิ้นงวดหน้าเรามาบอกว่าเฮ้ยเราคำนวณแล้วเราต้องมียอดค่าเผื่อเนี่ย 8,000 เราก็ทำไมครับเดบิตขาดทุนจากการด้วยค่าลูกหนี้ไปเพิ่มอีก 3,000 แล้วก็เครดิตตัวค่าเผื่อ 3,000 แค่นั้นเองนะครับทีนี้ตัวสุดท้ายของเราครับก็คือค่าส่วนผสมค่าส่วนผสมนะครับมันจะใช้กับตัวอาคารและอุปกรณ์ก็คือตัวที่ดินเนี่ยเราจะไม่มีค่าส่วนผสมเนาะแต่อาคารและอุปกรณ์จะมีค่าส่วนผสมเพราะว่าก็อย่างนึกง่ายๆครับโดยธรรมชาติเนาะเราซื้ออุปกรณ์มาซื้ออาคารมาเนี่ยสมมติมันไม่ได้ว่าเราใช้งานผ่านไป5 ปีแล้วราคามันจะเหมือนเดิมนะครับมันก็คงไม่ควรจะเหมือนเดิมเพราะว่ามันต้องมีการเสื่อมสภาพไปซึ่งตรงนี้ครับเราก็ต้องมาดูเนาะว่าอันดับแรกก่อนเราได้อาคารและอุปกรณ์มาเนี่ยในราคาเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นราคาทุนนะครับตรงนี้สมมติเราบอกว่าเราได้มาในราคา1,40,000 บาทแล้วก็มีการคาดการณ์ครับเรื่องนี้สังเกตไหมตั้งแต่ลูกหนี้มาถึงตรงเนี้ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการคาดการณ์ทั้งนั้นเลยเราคาดการณ์ว่าเราใช้ประโยชน์ได้10 ปีเนาะแล้วมูลค่าคงเหลือเนี่ย40,000 บาทตรงนี้หมายถึงอะไรก็เป็นการคาดการณ์เหมือนกันคือคาดการณ์ว่าพอใช้จนหมดประโยชน์แล้วครับคือพูดง่ายมันใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วเนี่ยหรือถ้าพูดภาษาบ้านๆเนี่ยก็คือเป็นซากแล้วนั่นแหละนะครับราคาซากเนี่ยที่เป็นชื่อเก่าเนาะคำว่าราคาซากเนี่ยเป็นชื่อเก่าของในตัวมูลค่าคงเหลือนะครับอันนี้คำเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นชื่อใหม่ตัวนี้เป็นชื่อเก่าก็คือเป็นตัวที่เราคาดการณ์ว่าสุดท้ายแล้วราคาซากเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่ก็คือว่าสมมติตอนซากครับเราไปขายเนี่ยคิดว่ามันจะได้ราคาประมาณเท่าไหร่ซึ่งนี้เราก็ประมาณว่าสมมติสัก40,000แล้วกันนะครับซึ่งตรงนี้มันต้องมีการประเมินถูกไหมครับอย่างเหมาะสมตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าเราประเมินตรงนี้ไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะทำให้การคิดค่าเสื่อมของเรามันจะไม่ดีก็คือมันจะคิดค่าเสื่อมได้ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ควรจะเป็นและทีนี้ครับเราก็ต้องมาคิดค่าเสื่อมราคากันเนาะซึ่งค่าเสื่อมราคาเนี่ยครับมันจะมีหลายวิธีการคิดเดี๋ยวเราได้ไปเรียนในกลางหนึ่งมากขึ้นว่ามันมีวิธีอะไรบ้างแต่โดยเบสิกเนี่ยวิธีที่เรานิยมใช้แบบเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นวิธีคิดแบบเส้นตรงก็คือเราสมมุติว่าค่าเสื่อมนะครับในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยมันเกิดขึ้นเท่ากันเท่าเดิมเนาะหลักการคิดอย่างไรนะครับหลักการคิดก็คือว่าเอาราคาค่าเสื่อมต่อปีนะหลักการคิดยังไงก็คือถ้าเป็นเส้นตรงเนี่ยมันจะง่ายมากใช้สูตรนี้ได้ก็คือเอาราคาทุนลบมูลค่าคงเหลือราคาซากแล้วก็หารด้วยอายุการให้ประโยชน์นะครับอันนี้มันตรงตัวเลยมันเป็นคณิตศาสตร์แบบตรงตัวก็คือตอนแรกเนี่ยมัน1,40,000ถูกไหมครับแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยมันต้องเหลือแค่40,000แปลว่ามูลค่าเนี่ยมันจะลดลง1,000,000 บาทถูกไหมครับภายในเวลา10 ปีก็แปลว่าต่อปีแล้วมูลค่ามันลดลงเท่าไหร่100,000อันนี้เป็นคณิตศาสตร์แบบง่ายๆเนาะเป็นสูตรตัวนี้มันเป็นโลจิกง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าโจทย์สมมุติให้ง่ายว่าสมมุติเราได้มาตอนต้นปีใช่ไหมครับผ่านมา3 เดือนเราต้องมีการปรับปรุงมูลค่ากันเนาะคู่บัญชีเนี่ยครับก็คือเดบิตค่าเสื่อมเครดิตค่าเสื่อมสะสมเนื่องจากว่าปีนึงเราบอกว่าค่าเสื่อมต่อปีมัน100,000แต่ตอนนี้มันแค่ไตรมาสเดียวแปลว่ามันคือ1 ใน 4ถูกไหมครับก็คือ 25,000เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแสดงมูลค่านะครับ PBE เนาะ1,40,000นี่คือราคาทุนหักค่าเสื่อมสะสม 25,000เพราะฉะนั้นตัวสุทธิเนี่ยมูลค่าตามบัญชีสุทธิก็คือ 1,15,000สมมติที่บอกว่าผ่านอีก3 เดือนล่ะค่าเสริมก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมครับอีก 25,000ก็เหมือนเดิมก็เดบิตนะครับค่าเสื่อม
เครดิตค่าเสื่อมสะสม 25,000 นี่เหมือนเดิมเลยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพองวดต่อไปปุ๊บภาย3 เดือนเนาะตรง PBE เนี่ยมันจะเหมือนเดิมราคาทุนเหมือนเดิมแต่ตรงค่าเสื่อมสะสมเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพราะค่าเสื่อมสะสมเขาเป็นบัญชีถาวรถูกไหมครับก็คือเป็นบัญชีคล้ายๆค่าเผื่อก็คือเป็นตัวปรับลดยอดสินทรัพย์เพราะฉะนั้นจาก 25,000 เนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้นเป็น 50,000 ก็แปลว่าตัวสุทธิเนี่ยมันจะลดลงอีกถูกไหมครับก็กลายเป็น 990,000 โอเคนะครับอันนี้คือในกรณีที่แบบง่ายๆนะก็คือว่าอันเนี้ยสมมุติว่ามันได้มาพร้อมกันหมดเลยเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วครับอุปกรณ์อาคารอะไรเนี่ยมันจริงๆแล้วเนาะถ้าเอาแบบละเอียดเนี่ยมันจะต้องแยกชิ้นนะครับเช่นสมมุติเราบอกว่าเรามีอาคาร A B C แล้วก็มีอุปกรณ์ D C D E F สมมุติเรามีอาคารแบบนี้อุปกรณ์แบบนี้ในทางความเป็นจริงครับเราต้องแยกเป็นรายชิ้นเลยนะครับว่าเช่นเหมือนแยกตรงนี้ครับคิดทีละชิ้นเช่นอาคาร A ราคาทุนเท่าไหร่ถูกไหมครับก็คือเหมือนใส่ข้อมูลให้หมดนะครับว่าอาคาร A เนี่ยทุนเท่านี้อายุประโยชน์เท่านี้ราคาสร้างเท่านี้คิดค่าเสื่อมแบบนี้นะครับแล้วเวลาเราบันทึกบัญชีเนาะหรือว่าเราแสดงเนี่ยก็ต้องเขียนเลยว่าค่าเสื่อมเนี่ยของอะไรอย่างเนี้ยสมมุติว่าของอาคาร A ค่าส่วนผสมของอาคาร A อย่างเงี้ยครับต้องเขียนละเอียดแบบนี้เลยนะครับเวลาในความเป็นจริงเนาะคือแยกเป็นรายชิ้นไปแต่ในโจทย์ข้อเนี้ยพี่จะคิดแบบง่ายๆนะครับง่ายๆก็คือว่าอาคารและอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยได้มาพร้อมกันนะครับอายุการให้ประโยชน์เท่ากันราคาคงเหมือนคือพูดง่ายว่าเหมือนอารมณ์เหมือนอาคารอุปกรณ์เนี่ยรวมเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับแต่ในทางปฏิบัติพี่บอกแล้วเนาะว่าเราต้องมาแยกคิดเป็นแต่ละอันเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเท่ากันอยู่แล้วไม่น่าเท่ากันทั้งราคาทุนทั้งตัวอายุการให้ประโยชน์ทั้งตัวอะไรครับราคาสร้างหรือว่าวิธีคิดค่าเสื่อมเนาะเพราะพวกนี้มันเป็นเรื่องการประมาณการทั้งนั้นใช่ไหมครับสมมุติพี่บอกว่าเราล้างค่าเสื่อมสมมติที่บอกว่าคิดค่าเสื่อมจนหมดอายุแล้วพอถึงตอนที่มันเป็นราคาสร้างแล้วนะครับ40,000 บาทเนาะนั่นแปลว่าตอนนั้นเนี่ยค่าเสื่อมสะสมทั้งหมดของเรามันจะเท่าไหร่ครับตอนแรก1,40,000ใช่ไหมการที่ทำให้สุทธิมันกลายเป็น40,000ได้เนี่ยแปลว่าตอนนั้นค่าเสื่อมสะสมเรามันต้องเป็นเท่าไหร่แล้วมันต้องเป็น1,000,000แล้วใช่ไหมครับพอถึงตอนนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะล้างค่าเสื่อมสะสมออกได้ก็คือเดบิตค่าเสื่อมสะสมถูกไหมครับแล้วก็เครดิตตัว PPE เนี่ยตรงนี้เนาะก็คือล้างออก1,000,000ถูกไหมครับเพราะงั้น PPE เนี่ยจากตัวเนี้ยพอล้างค่าเสื่อมสะสมออกไปหมดปุ๊บตรงนี้ครับเหนือ40,000เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ40,000แล้วค่าเสื่อมสะสมก็จะล้างออกไปก็เป็น0ก็แปลว่า PPE ตรงนี้มันจะเท่ากันแล้วเป็นราคาสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง PPE เนี่ยตรงเนี้ยเหตุผลพี่มองว่ามันก็คล้ายๆกับตัวลูกหนี้ครับก็คือถามว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ไปเครดิตตัว PPE เลยล่ะก็คือที่บอกแล้วครับมันเป็นตรงเนี้ยมันเป็นการประมาณการทั้งนั้นนะครับค่าเสื่อมสะสมนี่ก็เป็นหนึ่งในการประมาณการถูกไหมเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งในเรื่องของอะไรครับทั้งเรื่องของอายุการให้ประโยชน์ราคาสร้างหรือวิธีการคิดค่าเสื่อมเนี่ยพวกเนี้ยล้วนแล้วแต่เป็นประมาณการเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ไปเครดิตตัว PPE อย่างแท้จริงเพราะว่าตัวประมาณการครับมันมีสามารถที่จะเปลี่ยนได้เนาะซึ่งเราจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชีเดี๋ยวนี้เราได้ไปเรียนในขั้นกลาง2มันจะมีวิธีการดำเนินการอยู่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงการประมาณการเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างโอเคนะครับโอเคเนาะวันนี้แล้วก็พอทำพวกนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับที่เหลือในตอนปรับปรุงบัญชีเนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะบันทึกบัญชีได้แล้วตรงเนี้ยลืมบอกนิดนึงตรงนี้ค่าเสื่อมเนาะไม่ใช่ลืมบอกหรือทบทวนเนาะค่าเสื่อมก็คือค่าใช้จ่ายถูกไหมครับค่าเสื่อมผสมก็สินทรัพย์แต่เป็นสินทรัพย์ที่ปรับลดยอดอยู่ฝั่งตรงข้ามสินทรัพย์พอเราทำบันทึกบัญชีเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมนะครับก็คือผ่านไปบัญชีแยกประเภททุกบัญชีเลยนะครับแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปทำงบทดลองหลังปรับปรุงซึ่งพี่ก็บอกคร่าวๆไปแล้วนะว่ามันก็แค่เป็นการทำไมครับเอางบทดลองก่อนปรับปรุงเนี่ยที่เราทำมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วมันจะมีรายการใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นเข้าไปนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยครับยอดเดบิตเครดิตเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปถูกไหมครับจะเปลี่ยนไปก็จริงแต่ว่ามันต้องเท่ากันทั้งซ้ายทั้งขวาเพราะว่าเวลาบันทึกบัญชีคู่มาเนี่ยเดบิตเครดิตเนี่ยมันจะต้องสมการบัญชีต้องดุลอยู่แล้วถูกไหมครับ
ถ้ามันไม่ดูก็แปลว่าเราทำผิดแล้วถูกไหมครับ นั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวทั้งหมดตรงนี้ครับเดี๋ยวพี่จะโพสต์เฉลยไว้ให้เนาะในโพสต์ในชุมชนนะครับว่าน้องลองไปทำดูได้นะแล้วก็ลองทำดูก็ได้นะครับแล้วก็ลองเช็คกับเฉลยเนาะให้ทำตรงไหมนะครับเดี๋ยวพี่ไปทำเฉลยมาให้เนาะโอเคนะครับวันนี้อีกรอบหนึ่งเนาะช้าๆวันนี้น้องขอให้น้องเก็ตว่า2เกณฑ์เนี่ยครับแตกต่างกันยังไงเนาะแล้วตัวอย่างรายการเนี่ยนะครับที่เรายกตัวอย่างมาวันนี้มีอะไรบ้างค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้ารายได้ค้างรับรายได้รับล่วงหน้าค่าใช้จ่ายค้างจ่ายวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปค่าเผื่อกับด้วยค่าลูกหนี้การค้าค่าเสริมสะสมให้น้องเก็ตว่าแต่ละอันที่พี่ยกมาเนี่ยครับเขาอยู่หมวดไหนบ้างความหมายเขาคืออะไรแล้วหลักการบันทึกบัญชีของเขานะครับและธรรมชาติของเขาเนี่ยเป็นยังไงเนาะวันนี้ถ้าเราเข้าใจแค่นี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับซึ่งถ้ายังไม่เข้าใจในครั้งเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่คุ้นเคยเนาะแต่ถ้าเข้าใจในครั้งเดียวถือว่าก็แบบสุดยอดมากเลยเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับตรงนี้ก็ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนเนาะสามารถที่จะถามในคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าตรงไหนติชมที่มองให้ตรงนี้พี่ไม่น่าพูดอย่างนี้ตรงนี้พี่พูดไม่ดีพูดไม่เคลียร์ตรงนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านนี้ได้เลยนะครับแล้ว EP หน้าเนาะ EP 6เนี่ยเราก็จะทำต่อจากนี้แหละก็คือเราจะถึงขั้นตอนการปิดบัญชีแล้วก็ทำงบทดลองปิดบัญชีเพื่อที่จะออกงบการเงินให้เราดูแล้วนะครับโอเคเนาะวันนี้เราก็มากันไกลแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตาม EP หน้าของ JBoost Boy ด้วยนะครับ EP 6เนาะการปิดบัญชีสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ